เฮ้บายสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาพบกับคาเวียนะคะก็อยู่กันที่วัดอนันตโยธิพยารามนะคะก็เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งนะคะในจังหวัดพะเยานะคะไปข้างในจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะเป็นทางเดินขึ้นนะคะโอ้ใกล้จะถึงแล้วนะคะเลยไม่กันแต่ไม่ได้นับนะคะว่ากี่ขั้น ได้เหงื่อดีมากเลยค่ะใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเฮ้อึบแร่ถึงแล้วเนี่ยก็เป็นบริเวณวัดนะคะบริเวณวัดนะคะก็จะเป็นบริเวณที่ร่มเย็นนะคะร่มเย็นมากเหรอดูเหงื่อใครร้อนนะคะก็มาแวะเล่นน้ำตรงนี้ได้นะคะไม่ใช่นะคะพอเข้ามาแล้วจริงๆก็เย็นเหมือนกันนะคะรู้สึกความเย็นขึ้นเลยค่ะที่มาในวันนี้ค่ะก็ไม่ใช่มาแบบอะไรหรอกค่ะมาถ่ายรูปกันนะคะไม่มีรูปที่จะลงIGแล้วนั่นเองนะคะก็เลยต้องมาที่นี่แหละค่ะเหงื่อพี่เหงื่อเดี๋ยวจะให้คนดูวิวกันนะคะสงบดีนะคะเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่สงบอีกที่นึงนะคะก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยววัดเที่ยววาอะไรกันบ้างนะคะ เห็นหน้าอย่างนี้ก็เข้าวัดเป็นนะคะเข้าวัดที่ไรก็ร้อนค่ะแดดแรงมากตอนนี้ค่ะก็ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่จริงมันมีทางให้รถขึ้นมานะคะแต่ว่าเราจะเดินเอาค่ะ สถานที่ต่อไปที่จะไปคือเป็นน้ำตกจำปาทองนะคะมันก็ไกลเหมือนกันนะคะแต่ละจุดจากนี่ไปที่นั่นก็หลายกิโลอยู่ค่ะเอาไม่เป็นไรของเพื่อนเราอยากไปเราก็ก็ไปแค่ก็ตอนนี้ก็เป็นขาลงนะคะลงบันไดค่ะไปค่ะอีกนิดเดียวค่ะก็จะถึงแล้วไปต่อพวกนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะคะแล้วช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะคะก็ได้นอนน้อยกัน
ฉันคิดถึงเธออีกแล้วไม่ใช่นั่นคนละนอนน้อยโอเคเย่ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็ไปพบกันที่น้ำตกจำปาทองกันนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยว ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ มาทางนี้ เฮลโลน้ำตกจำปาทองนะคะ เย่เย่เย่ถึงแล้วนะคะจากขับเป็นเวลายาวนานมากค่ะถึงแล้วเย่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 โอ้ร่มเย็นมากค่ะธรรมชาติ เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูข้างในกันค่ะว่าบรรยากาศสำหรับการท่องเที่ยวในธรรมชาตินะคะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันค่ะโลธรรมชาติน่าอยู่นะทุกคนน่ารัก ไม่ใช่แล้วไปเที่ยวกันเถอะว้าวก็เป็นประวัตินะตั้งอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติดอยหลวงโดยชื่อของน้ำตกมาจากต้นจำปาป่าที่ขึ้นอยู่มากในบริเวณน้ำตกนะคะซึ่งชาวเหนือเรียกว่าจำปาตองหรือว่าจำปาทองนั่นเองนะคะมีทั้งหมด7 ชั้นค่ะไปดูค่ะว้าว7 เดือนค่ะแค่ชั้นที่1ก็พอค่ะเราจะไม่ท้าทายกับผมกันเลยเพราะว่าบันไดตรงนั้นมันดูเก่าแล้วเก่ามากๆเลยค่ะก็ไม่กล้าขึ้นไปค่ะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศธรรมชาติกันเลยนะคะไปเลยEP หน้าจะพาไปที่ไหนนะคะก็โปรดติดตามกันนะคะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย